ณหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งซึ่งมีชาวบ้านอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นโดยส่วนมากจะยึดอาชีพทำการเกษตรทั้งทำนาข้าวทำไร่บ้างก็ทำประมงหาปลาจากแม่น้ำใหญ่ที่ไหลผ่านหมู่บ้านแห่งนี้ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีวัดอยู่1 วัดมีหลวงตาคงเป็นเจ้าอาวาสที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมากที่วัดมีพระลูกวัดและมีเด็กชายหลายคนมาอาศัยอยู่ที่วัดเพื่อคอยช่วยงานหลวงตาคงและช่วยงานเวลาที่วัดมีงานบุญชัยเป็นหลานชายแท้ๆของหลวงตาคงที่พ่อกับแม่ให้มาอยู่ที่วัดเพื่อคอยปรนนิบัติหลวงตาทั้งยังเพื่อให้ศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านจนแตกฉานด้วยชาวบ้านอยู่กันอย่างมีความสุขตามอัตภาพแล้ววันหนึ่งก็มีชายแปลกหน้าเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้วันแรกที่ชัยได้เห็นชายคนนั้นก็เพราะเขากำลังปัดกวาดกุฏิให้หลวงตาแล้วก็มีชายคนหนึ่งใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวสีกรมท่าเก่าๆซ้ำยังใช้ผ้าขาวม้าคลุมหัวมาเสียด้วยจากนั้นเขาก็เข้ามาก้มกราบหลวงตาและขออาศัยอยู่ที่ท้ายวัดชัยไม่ทันได้ฟังว่าชายคนนั้นพูดอะไรกับหลวงตามากไปกว่านั้นอีกเพราะหลวงตาได้ไล่ให้เขาไปต้มน้ำเพื่อนำมาชงชาเสียก่อนเขาจึงต้องเลี่ยงไปอย่างเสียไม่ได้เมื่อนำน้ำร้อนที่ใส่กระติกอย่างดีกลับมาให้หลวงตาที่กุฏิชายคนดังกล่าวก็ไม่อยู่แล้วเขาเป็นใครล่ะครับหลวงตาเด็กชายถามด้วยความสงสัยใคร่รู้เขาเป็นคนจรมาขออาศัยพึ่งใบบุญวัดข้าก็เลยให้เขาไปอยู่ที่กุฏิท้ายวัดเพราะตอนนี้ไม่มีชีคนไหนอาศัยอยู่หลวงตาคงเอ่ยถึงกุฏิที่มีลักษณะเป็นเรือนไทยซึ่งสามีภรรยาคู่หนึ่งได้สร้างถวายวัดเอาไว้เผื่อว่ามีแม่ชีมาบวชแล้วอาศัยอยู่ที่นี่แต่หลังจากแม่ชีคนหนึ่งตายจากไปก็ยังไม่มีชีคนไหนมาบวชอีกกุฏิแห่งนั้นจึงเหมือนบ้านร้างไกลๆซ้ำยังอยู่ใกล้กับกอไผ่ท้ายวัดยามกลางวันก็ดูร่มรื่นสงบดีแต่กลางคืนก็ค่อนไปทางวังเวงน่ากลัวเมื่อได้ฟังหลวงตาบอกอย่างนั้นเด็กอย่างชัยก็อดไม่ได้ที่จะคิดว่าชายคนนั้นกล้าไปอยู่ได้อย่างไรเพราะมันทั้งวังเวงและห่างไกลคนอื่นขนาดนั้นเองน่ะขนเอาเสื่อกับมุ้งแล้วก็ผ้าห่มไปให้เขาสักหน่อยไปพ่อหนุ่มคนนั้นเขามีแค่เสื้อผ้ากับมีดพระติดตัวมาแค่นั้นไม่มีอย่างอื่นอีกเลยที่วัดของเราเวลาคนมาทอดกฐินก็เอามุ้งเอาเสื่อกับผ้าห่มมาถวายเยอะอยู่เอาไปแบ่งให้เขาเสียหน่อยนะผมล่ะครับหลวงตาชัยเอ่ยถามหน้าตาเหรอหราเพราะไม่คิดว่าจะโดนสั่งให้ไปหาชายแปลกหน้าคนนั้นก็น่ะสิวะไม่ใช้เองแล้วจะใช้ใครไปขอเบิกกับหลวงพี่หลองเสียให้เรียบร้อยแล้วก็รีบเอาไปให้เขาซะอ๋อพ่อหนุ่มคนนั้นเขาชื่อทองนะดูท่าแล้วอายุน่าจะน้อยกว่าพ่อแม่เองจะเรียกเขาว่าอาทองหรือน้าทองก็ได้เมื่อหลวงตากำชับมาแบบนั้นชัยไม่มีทางเลี่ยงจึงรีบเดินไปพบพระฉลองเพื่อขอเบิกเสื่อกับมุ้งจากห้องเก็บของวัดแล้วหอบขึ้นบ่าเดินไปทางท้ายวัดอย่างจำใจเมื่อเดินผ่านกุฏิพระหลังต่างๆมาจนถึงท้ายวัดลมก็พัดแรงจนใบไม้สั่นไหวทำเอาชัยสะดุ้งโหยงมองเห็นกุฏิอยู่เบื้องหน้าข้างๆกันนั้นกอไผ่กอใหญ่กำลังไหวเอ็นเพราะแรงลมชวนหวาดหวั่นไม่น้อยเด็กชายจึงค่อยๆเดินไปจนถึงหน้ากุฏิก็ไม่เห็นว่าชายที่ชื่อทองจะอยู่หน้าเรือนแต่ได้ยินเสียงไม้กระดานลั่นดังเอียดอาร์ตจนคิดว่าอีกฝ่ายคงจะอยู่บนเรือนเด็กชายรีบเอาเสื่อมุ้งและผ้าห่มวางไว้ที่หน้าบันไดแล้วตะโกนบอกในทองหลวงตาให้เอาเสื่อมุ้งกับผ้าห่มมาให้นะจากนั้นก็รีบวิ่งจู๊ดจากไปทันทีเพราะกลัวว่าจะเจอกับนายทองเด็กน้อยไม่รู้ว่านายทองจะมีหน้าตาเป็นเช่นไรเพราะตอนอยู่ที่กุฏิหลวงตาอีกฝ่ายก็เอาผ้าขาวม้าคลุมหัวไว้เกือบมิดมองเห็นหน้าไม่ถนัดเขากลัวว่าอีกฝ่ายจะมีหน้าตาน่ากลัวจึงได้รีบหนีไปเสียโดยเร็วข่าวเรื่องมีคนต่างถิ่นมาขออาศัยอยู่ที่วัด
แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทั่วหมู่บ้านบางคนมาเมียงมองที่วัดเพื่อจะดูหน้าค่าตาของนายทองแต่ทุกคนก็มักจะเห็นนายทองใช้ผ้าขาวม้าคลุมหัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ก้มหน้าก้มตากวาดลานวัดบ้างถูศาลาบ้างเพื่อทดแทนที่ได้กินข้าวก้นบาททุกวันอยู่มาไม่นานไก่ที่บ้านของผู้ใหญ่มีก็หายไปทีละหลายตัวมิ่งลูกชายของผู้ใหญ่มีซึ่งเป็นเพื่อนกับชัยได้มาเล่าให้ชัยฟังว่าไก่บ้านเขาหายไปหลายตัวเขาสงสัยว่าในทองอาจจะเป็นกระหังมาลักจับไก่กินก็เป็นได้เพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเรื่องไก่หายมาก่อนเพิ่งจะมีก็ตอนที่ในทองมาอยู่ที่วัดนี้เองจากนั้นเจ้ามิ่งลูกชายของผู้ใหญ่มีก็ชวนชัยให้ไปแอบดูในทองด้วยกันเพื่อจะสืบให้รู้ว่าเขาเป็นกระหังหรือไม่เอาหรอกถ้าเขาเป็นกระหังจริงๆเราจะโดนเขาจับกินเอานะชัยไม่กล้าทำตามที่เพื่อนชวนจะกลัวอะไรวะนี่กลางวันแสกๆมันไม่กล้าทำอะไรหรอกกลางวันมันต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวเพราะมันกลัวชาวบ้านจะจับได้ไปเถอะเอ็งไม่ต้องกลัวหรอกมิ่งขยันขยอชวนชัยจนสุดท้ายชัยก็ใจอ่อนยอมแอบไปที่ท้ายวัดด้วยกันเมื่อเด็กชายทั้งสองเดินมาจนถึงท้ายวัดที่ในทองอาศัยอยู่ทั้งสองก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเพราะตอนนี้ที่กุดชีมีกระด้งแขวนอยู่มากมายหลายอันเฮ้ยมันต้องเป็นกระหังแน่ๆเพราะเขาบอกว่ากระหังมันจะบินโดยใช้กระด้ง2 อันแทนปีกมิ่งกระซิบกระซาบด้วยความตื่นเต้นที่ได้รู้ความลับของนายทองเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวเขามาจับตัวพวกเราไปกินนะชัยดึงแขนมิ่งชวนให้รีบหนีไปเสียจากที่นี่มิ่งยังชะเง้อชะแงมองหานายทองแต่พอชัยออกแรงดึงแขนมากขึ้นก็เลยพากันวิ่งออกมาพร้อมกันโดยที่มิ่งบอกว่าจะรีบไปบอกพ่อเรื่องที่นายทองเป็นกระหังและจะให้ชาวบ้านมาช่วยกันวางแผนดักจับนายทองให้ได้ส่วนชัยไม่ได้ไปบ้านเพื่อนเพราะหลวงตาเรียกเอาไว้ก่อนเจ้าชัยนั่นจะไปไหนมานี่สิชัยจำใจต้องหยุดวิ่งแล้วเดินมาหาหลวงตาที่กุฏิแต่พอรู้ว่าหลวงตาจะใช้ให้เขาทำอะไรเด็กชายก็ทำหน้าตาตื่นเอายานี้ไปให้พ่อทองเขาหน่อยหลวงตาให้คนอื่นไปแทนได้ไหมครับชัยอิดออดปฏิเสธไอ้นี่ข้าใช้เองแล้วจะขี้เกียจไม่ยอมไปหรือเดี๋ยวได้ลงไม้เรียวกันบ้างเอาไปรับยาแล้วเอาไปให้เขาซะเร็วส่งให้เขาถึงมือล่ะไม่ใช่เอาไปวางทิ้งขว้างไว้เหมือนตอนที่เอาเสื่อไปให้ถ้าขืนยังทำอีกข้าจะตีเองให้หลังลายโทษฐานทำตัวไม่มีมารยาทกับผู้ใหญ่ชัยหมดสิทธิ์เถียงหลวงตาจำต้องรับห่อยามาถือไว้ทั้งที่ใจนั้นกลัวแสนกลัวที่จะต้องย้อนกลับไปยังเรือนที่นายทองอาศัยอยู่เด็กชายอยากให้ระยะทางยืดยาวไปไกลไม่รู้จบเพราะเขาจะได้ไม่ต้องเดินไปถึงเรือนหลังนั้นแต่มันก็ไม่อาจเป็นจริงได้เพราะในที่สุดเขาก็เดินมาจนถึงเรือนไม้ทรงไทยหลังเก่าท่ามกลางลมที่กำลังพัดกอไผ่ให้ไหวโยกเขาปลอบใจตัวเองที่อย่างน้อยตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลากลางวันแสกๆนายทองคงไม่กล้าจะทำร้ายเขาอย่างแน่นอนชัยกำลังจะเอาห่อยาไปวางไว้ที่แคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนเรือนแต่ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังใช้จอบขุดดินอยู่เลยค่อยๆย่องไปดูเมื่อเด็กชายเดินมาถึงด้านหลังของเรือนที่ข้างๆกันมีกอต้นข่าขึ้นอยู่หนาแน่นเขาก็เห็นนายทองกำลังนั่งยองๆทำอะไรบางอย่างข้างตัวมีจอบวางเอาไว้รวมถึงมีซากไก่วางอยู่ด้วย 2-3 ตัวพอเห็นเท่านั้นชัยก็หันหลังเตรียมจะวิ่งหนีเพราะแน่ใจแล้วว่าในทองเป็นกระหังที่จับไก่มากินอย่างแน่นอนแต่เท้าเจ้ากรรมดันไปเหยียบโดนกิ่งไม้กิ่งเล็กๆจนมันหักเสียงดังแกรกใจของเด็กชายหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเมื่อในทองหันหลังกลับมาเห็นเขาเท่านั้นเองแข้งขาของชัยก็อ่อนแรงวิ่งไม่ออกปากก็ได้แต่ร้องโวยวายผีกระหังผีกระหัง
จากนั้นเด็กน้อยก็ล้มหงายหลังหมดสติไปทันทีชัยมารู้สึกตัวอีกทีก็มารู้สึกถึงความเย็นที่ใบหน้าเด็กน้อยพยายามลืมตาขึ้นพอเห็นว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคือหลวงตาเขาก็เด้งตัวลุกขึ้นนั่งทันทีปากก็ร้องบอกหลวงตาไม่หยุดหลวงตาในทองเป็นกระหังครับในทองเป็นกระหังก่อนที่จะร้องโอยออกมาเมื่อโดนไม้เท้าหลวงตาโขกไปที่หัวหนึ่งทีกระหังที่ไหนของเองเพ้อเจ้อใหญ่แล้วก็ผมเห็นจริงๆนี่ครับในทองเขากำลังจะกินไก่ของผู้ใหญ่มีไหนจะกระด้งที่เขาแขวนเอาไว้มากมายด้วยแล้วเขาก็เอาแต่คลุมหัวไม่ยอมให้ใครเห็นหน้าชัดๆไม่ยอมสบตาใครเขาต้องเป็นกระหังสิครับหลวงตาเด็กน้อยยังหาเหตุผลมาเถียงหลวงตาด้วยความมั่นใจว่าในทองต้องเป็นกระหังอย่างแน่นอนไหนเองลองดูดีๆซิว่าเป็นกระหังกระสืออะไรอย่างที่เองว่าหรือเปล่าหลวงตาคงบอกพลางหันหน้าไปด้านข้างเพื่อมองในทองและเมื่อชัยหันไปมองก็ต้องร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจเฮ้ยในทองเขาเป็นโรคผิวหนังมีแผลที่หน้าแล้วก็ตามแขนขาเขาเลยเอาผ้าคลุมหัวไว้ไม่อยากให้ใครตกใจถ้าเขาไม่คลุมหัวไว้แล้วเปิดผ้าให้ใครต่อใครเห็นทุกคนก็ต้องตกใจแบบเองนี่แหละหลวงตาให้คำตอบว่าทำไมในทองต้องคลุมผ้าไว้ตลอดเพราะตอนที่เขาเปิดผ้าคลุมออกนี้ใบหน้าของเขามีแผลพุพองอยู่หลายแห่งจนทำให้ชัยตกใจร้องอุทานออกมายาที่ข้าให้เองเอาไปให้เขาก็เอาไว้ทารักษาแผลนี่แหละอีกหน่อยก็คงจะเริ่มดีขึ้นแต่เขาแอบไปขโมยไก่บ้านผู้ใหญ่มีมากินนะครับหลวงตาแล้วก็กระด้งพวกนั้นด้วยชัยยังไม่ยอมคล้อยตามง่ายๆว่าในทองไม่ใช่กระหังอุวะไอเด็กช่างโมเมนี่เอ็งก็ช่างคิดเป็นตุเป็นตะไปเรื่อยกระด้งนั่นในทองเขาสารเอาไว้ขายเขาเห็นกอไผ่มันมีลำสวยๆเยอะก็เลยคิดหารายได้ด้วยการโค่นไม้ไผ่มาสานเป็นกระด้งนอกจากกระด้งก็มีกระบุงกับตะกร้าด้วยส่วนเรื่องไก่เอ็งลองฟังจากปากเขาเอาก็แล้วกันเอาเจ้าทองเล่าให้หลานข้าฟังหน่อยสิที่น้าไปเอาไก่จากบ้านผู้ใหญ่มีมาฝังไว้ที่บ้านหลังนี้ก็เพราะว่าไม่อยากให้ผู้ใหญ่หรือคนในบ้านเอาไก่พวกนี้ไปกินที่มันตายหลายตัวก็น่าจะติดโรคถ้าขืนเอาไว้ในเล้าแล้วผู้ใหญ่เอาไปกินหรือยกให้คนอื่นเอาไปกินอาจจะพากันติดโรคได้น้าเคยได้ยินทางการเขาบอกกันนะว่าถ้าสัตว์เลี้ยงติดโรคตายก็ให้ฝังกลบเสียอย่าได้เอามากินน้าเลยไปแอบเอามาฝังนั่นแหละเอาไปเผาก็ไม่ได้ด้วยนะเพราะถ้าเผากลิ่นมันจะหอมจะยิ่งทำให้คนอยากกินเข้าไปใหญ่น้าเองไม่กล้าไปบอกกับผู้ใหญ่ด้วยตัวเองเพราะเป็นคนมาอยู่ใหม่แถมยังหน้าตาเป็นแผลอัปลักษณ์กลัวว่าใครเขาจะไม่เชื่อกันเลยต้องแอบไปทำแบบนั้นในทองเฉลยแล้วว่าเพราะอะไรถึงได้นำไก่จากบ้านผู้ใหญ่มีมาแบบนี้พอชัยได้ฟังก็หมดข้อโต้แย้งเพราะเมื่อมองไปรอบๆก็เห็นว่ามีตอกไม้ไผ่ที่จักเอาไว้หลายกำเตรียมเอาไว้สำหรับสารกระด้งข้างๆกันยังมีกระบุงอีก1 ใบที่ยังสารไม่เสร็จคราวนี้เด็กชายเลยได้คำตอบแล้วว่าที่แท้นายทองไม่ได้เป็นกระหังเหมือนกับที่เขากับเพื่อนสนิทเชื่อกันจากนั้นหลวงตาก็เรียกให้ชาวบ้านมาประชุมกันที่วัดเพื่อเล่าเรื่องราวของนายทองและสิ่งที่นายทองทำชาวบ้านจะได้ไม่เอาไปร่ำลือกันผิดๆเมื่อชาวบ้านได้ฟังแล้วก็เข้าใจและเลิกสงสัยนายทองอีกทั้งยังบอกต่อๆกันไปอีกด้วยในเรื่องของการปฏิบัติตัวเวลาที่มีสัตว์เลี้ยงตายไม่นานนักโรคผิวหนังของนายทองก็หายเขาจึงไม่ต้องคลุมหัวคลุมหูเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้วซ้ำยังขายข้าวของเครื่องจักสานได้เป็นล่ำเป็นสันอีกด้วยเพราะมีฝีมือในด้านนี้เป็นอย่างมากเครื่องจักสานของนายทองนั้นแข็งแรงและทนทานดีเรื่องราวการร่ำลือเกี่ยวกับนายทองก็เลยหายไปด้วยประการนี้ชัยเองก็ได้รับบทเรียนว่าต่อไปอย่าเพิ่งด่วนคิดหรือตัดสินใจอะไรไปก่อนโดยที่ยังไม่ได้ดูหรือไตร่ตรองให้รอบคอบ